อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวะพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะธัมโฆทะภานะภะคะวันตังเอวังกัลยาโนกิติสัตโตอะภุคโตอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมัสสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภคะวะติปุตวาหันตวะทาติกุณาวิยุตโตสุทาวิญญาณกรุณาอิสมากัตโตโบเทสิโยสุจนะตังกามรังวสุโรวันตามหังตัมมะนังศิรสาจิเนตังบุตโตโยสัพพปานินังสารนังเขมมุตตมังปัตตมานุสติทานังวันตามิตังสิเรนะหังบุตตัสสะหัสสมิราโสวะบุตโตเมสามิกิสโรบุตโตดุขาสักขาตาจาวิทาตาจาริตัสสเมบุตตัสสะหังวิยาเทมิสาเรรังจิริตังจิตังวันดันโตหังจาริสามิบุตตาเสวะสุโภหิตังนาทิเมสารนังนัญญังพุทโธเมสารนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะวันเตยังสัพพุสัสสเมพุทธังเมวันตมาเนนะยังปุญญังปัสสุตังอิทาสัพเพปิยังตรายามิมาหิสุตัสสะเตจัสสะสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปัจจตังเวทิตาโกวินยูหิติสวากขาทัตถาดิกุณโยกวะเสนะเสโยโยมัคคะปะกะปะริยาติวิโมกขเตโตธัมโมกุโลกัปปัฏฐานาตัตถาริกาลิวันดามหังธัมมะรังวะธัมมะเมตังธัมโมโยสัพพปานินังสารนังเขมมุตตมังตุติยานุสติทานังวันตามิตังสิเรนะหังธัมมัสสะหัสสมิดาโสวะธัมโมเมสามิกิสโรธัมโมทุกขาสักขาตาจาวิทาตาจาริตัสสเมธัม
วิตังจิตังวันจันโตหังจริสามิธรรมเสวะสุธรรมตังนาทิเมสารนังอัญญังธัมโมเมสารนังวรังเอเกนะสาจวัจเจนะวะเทยังสัตุสัสสเนธัมมังเมวันตมาเนนะยังปุญญังปัสสุตังอิทาสัพเพปิอันตรายามิมาหิสุงตัสสะเทจัสสะสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาณปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาติดังจัตตาริปุริสายุกานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลิการณิโยอนุตตรังปุญญเกตังโลกัสสาติสัทธมะโชสุปฏิปัตถิกุณาดิยุตโตสุภาปิโดอาริยปุคละสังฆเสโทสีลาธิธรรมะภวราสยกายจิตโตวันตามหังธรรมวิญาณกังสุสุตังสังโฆโยสัพพปานินังสารนังเขมมุตตมังตาติยานุสติตานังวันตามิทัสสิเรนะหังสังฆัสสะหัสมิลาโสวะสังโฆเมสามิติสโรสังโฆดุขาสกาตาจาวิตาตาชนิตัสสเมสังฆัสสะหังนิยาเดมิสาริรังชีวิตังจิตังวันตันโตหังจริสามิสังฆัสโสปฏิปันนตังนาทิเมสารนังอัญญังสังโฆเมสารนังวรังเอเตนะสาจวัจเจนะวันเตยังสัตุสัสสเนสังฆังเนวันธรรมาเนนะยังปุญญังปัสสุตังอิทาสัพเพปิอันตรายามิมาหิสุงตัสสะเทจัสสะสังโฆปฏิปันหาตุอัตยันตังญาณตะเลสังวริตุวตังเยสาสมาปินีมิตรสาวกันตังตรีเมฆาลังอุทิตโกรัสเสนมารังกานาติธรรมมาริกินาจิตวามุนินโตอันเตจะสาภวตุเตจยมังคลานิมาราคิเรกามติยุจิตสาปราติงโกรัมปนาลวะกามะขมัตตาทยาคันขันติสุทันตวิธินาจิตวามุนินโตทันเตจะสาภวตุเตจยมังคลานินาลาคิริงกัจวรังอติมาตพุทธังตาวากิจากรรมสนีวสุดารุนันตังเมตังกุเสกวิธินาจิตวามุนินโตทันเตจะสาภวตุเตจยมังคลานิปุคิตคาคามติหาตสุดารุนันตังภาวันติโยชนะปะทังกุลิมาลวันตังอิ
สังคตมโนจิตวามุนินโตตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิคัตตวานะคัตตมุตรังอิวะกาปินิยาจินจายตุตระชนังจนกายมาจิสันเตนะสุทินาจิตวามุนินโตตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมัตติสัจจกวาทะเกตุงวาทาวิโรปิตมนังอธิอันตภูตังปัญญาอธิปัจจิโตจิตวามุนินโตตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโตปนันตปุชคังวิพุตังมหิติปุเตนะเทระปุชเกนะธรรมังพยันโตอิตุปเทสวิตินาจิตวามุนินโตตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาดิติปุชเกนะสุตตะธังพรัมมังวิสุทธิจุติมิตติภกาภิธานังญาณคตินะวิตินาจิตวามุนินโตตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาภิพุทธชยมังคลาอัตถกาชายโยวาจโนตินาติเนสรเตมะทันติอิตวานเนกาลิวิตานิจุปาทวานิโมขังสุขังอภิกเมยะนโรสปัญโยมหากรุณิโกหิตายาสัพพานินังปุเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัจเจนะโหตุเตชยมังคลาจยันโตโพธิยามูเลสักขยานังนันติวัตตโนเอวันตวังวิชโยโหติชยสุชยมังคเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปัทวิโภคะเลอภิเสเกสาภพุทธานังอาคาปัตโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุภาทาตังสุติตังสุขโนสุมุหุโตจัสสุตังวามมัจจาริสุปทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินังปทาคินังมโนกรรมังวนิติเตปทาคินาปทาคินานิยัตวานาลพันธาเทปาราคิเนโอชังคาสัตติสังฆโทธัมมนังจิตยุตตาวิริยะทิฏฐิปัสสติโพชังกัจจตาภเรสัมมายุเปกโพชังนาสัทเทเทสัพพดาสินามุนีนาสมัทคตาภาวิตาภุลิกตาสัมวัฏันติอภิญญายะนิพพานายะสัพพุทิยาเอเตนะสัจวัจเจนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกัสสมิงสมัยนาโตโมคคัลลานันจักสัพพังอิรังเอตุติเตอิสวะโมชังเกสัตเตสวิเอจตังอภินันทิตวะโรกังทิสุสังฆเนเอเตนะสัจวัจเจนะสุขิเตโหตุสัพพทาเอการะธรรมราชาปิเอลานิปิปิโตจุนดาเทเรนะทังเอวะปนังเวโนวาสัสสะสัมโมทิตวาจาปาทาธัมมาอุทาสิทานิโสเอเตนะสัจวัจเจนะโสติเกโหตุสัพพทาปาหินาเตจาปาทาตินังนัมปิมเหสินังมาคาหัตถากิเลสวะมัตตังปฏิธรรมตังเอเตนะสัจวัจเจนะโสติเตโหตุสัพพทา
จมยาปัญจวิคิตาวายังจีวรังปริพุทธังธัญญาเดวสิตัสสะปฏิฆาตายะอุณหัสสะปฏิฆาตายะธัมสัมมากัสสะวะตัสสะปัสสิริสัพพะสัมปัสสานังปฏิฆาตายะยาวะเดวะอิริโกปินะปฏิชานะนะธังอาจามายาปัจจวิคิตาวายุปินะปัตโตปริปุตโตโสเอวะตวายะนามัดายะนามันตนายะนาภิกขุสนายะยาวะเดวะอิมัสสะกายะสัทธิติยายะมิสุภารติยะพรหมจาริยานุกาหายะอิติโกอานันจเวดานังปฏิหังหามินาวันจเวดานังอุปาริสามิยะตาจเววิสัตตินาวัจตาจักขาสุวิหารุชาติอาจามายาปัจเจวิคิตาวายัสสินาสนังปริพุทธังธัญญาวาเดวาสิตัสสะปฏิฆาตายะอุณหัสสะปฏิฆาตายะธัมสัมมากัสสะวะตัสสะปัสสิริสัพพะสัมปัสสานังปฏิฆาตายะยาวะเดวะอุตุปริสยาวิโนทนังปฏิสัลลานารามทังอาจามายาปัจจวิคิตาวายุกิลานะปัจจยาเวสัจจาภริคาโรภริปุตโตโสยาวะเดวะอุปันนานังเวยปาทิกานังเวดานานังปฏิฆาตายะอาเตยาปัจจปรมัตถายาติอังสุขิโตโหมินิดุโขโหมิอาเวโรโหมิอาเมยปัจจุโหมิอานิโกโหมิสุขีอัตตานังปริหารามิสัพเพสัตตาสุขิตาหนตุสัพเพสัตตาอเวราหนตุสัพเพสัตตาอเวราปัจจาหนตุสัพเพสัตตาอนิกาหนตุสัพเพสัตตาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพสัตตาสัพพทุกขาอนุจจันตุสัพเพสัตตามาราสัมปติโยมานิกาจันตุสัพเพสัตตาคัมมัสสกาคัมมัตตายาดาคัมมัโยนิคัมมัปันตุคัมมัปฏิสามายังคัมมังคาลิสังกิกาลยานังวาปาปะทานวาสัสสะกายะตาคาลิสังกิฝนตกแรงก็แมลงออกคิดว่าหน้าฝนแล้วเนาะในอะไรสำคัญในชีวิตของเราฮะกินทำงานนอนนี่สำคัญนะของเราทำทุกวันนะ นอนเดินขึ้นมากินข้าวทำงานนี่ทำงานโน่นกินข้าวอีกทำงานนี่ทำงานโน่นกินข้าวอีกเล่นนอนฮะ ตั้งแต่เกิดมาถึงวันตายของเราดูแต่ร่างกายอันเดียวไม่ได้ดูจิตใจดูแลจิตใจดูแลจิตใจนั้นสำคัญเพราะว่าจิตใจไปชาติหน้าแล้วมาชักชาติก่อนแล้วไปชาติหน้าแล้วจะเอาเครื่องมือนะมันร่างกายเราก็เป็นเครื่องมือนะ จะเอาเครื่องมือนี่บางที่ก็เป็นมนุษย์บางที่ก็เป็นสัตว์นรกบางที่ก็เป็นสัตว์ที่รัจฉานบางที่ก็เป็นผีบางที่ก็เป็นเทวดานะแต่เป็นไม่ใช่เป็นจิตใจนะเป็นภาพเฉยๆเป็นรูปเฉยๆนะเอารูปเทวดาหรือเอารูปนรกนะหรือเอารูปผีนะแต่จิตใจมันไม่ได้เปลี่ยนนะ จิตใจไปจากนี้ไปจากชาตินี้ถึงชาติโน้นชาตินั่นนะก็อยู่ในสังสารวัฏนะอยู่ในสังเรียกว่าอะไร
วัฏสงสาร ตลอดนะนอกจากหาทางออกนะหาทางออกมันส่วนมากก็มันของเราไม่รู้จักนะทางออกเนาะก็บางทีก็ไม่มีพลังให้ออกเนาะบางทีก็ไม่รู้ไม่มีเหตุผลทำไมต้องออกมันของเรามีสนุกมากนะมีสุขบ้างนะมีทุกข์บ้างแต่มันพอดีพออยู่พอได้นะ เพราะว่าของเรายังไม่รู้จักอริยสัจที่หนึ่งอริยสัจเป็นทุกข์นะทุกขังอริยสัจนะยังไม่รู้จักทุกข์ของร่างกายนี้นะ เริ่มแต่เช้านะตอนเช้าก็ไม่อยากลุกนะก็เป็นทุกข์นะอยู่เข้าก็เป็นทุกข์อยู่นอนก็เป็นทุกข์ปวดขี้ก็เป็นทุกข์นี่ทุกข์ของร่างกายอันเดียวยังไม่ได้พูดเรื่องทุกข์ใจนะทุกวันหนึ่งก็ได้ของเรารู้จักในวิธีระบายทุกข์นะกับทุกข์ใจก็เหมือนกันของเรารู้จักในวิธีระบายทุกข์นะเมื่อไม่สบายใจก็คุยกับเพื่อนนะเมื่อไม่สบายใจดูหนังเมื่อไม่สบายใจทำนี่ทำโน่นนะมีรู้จักแต่วิธีระบายทุกข์ไม่รู้จักวิธีแก้ทุกข์วิธีแก้ทุกข์อยู่ในอริยสัจที่สี่นะศีลสมาธิปัญญาของเราต้องรักษาศีลห้าให้ดีมีความเคารพนับถือมีน้ำใจนะและมีความกตัญญูเนี่ยเป็นศีลกับอะไรเรียกว่าอะไรจำไม่ได้ไม่เป็นไรนะ ในสมาธินะเมื่อมาที่วัดนี้ก็ฝึกสมาธินะไม่ใช่ง่ายนะ มันชิดไม่อยู่กับอารมณ์นะอารมณ์ก็เป็นพุทโธหรืออารมณ์ก็เป็นลมหายใจเข้าลมหายใจออกนะอยู่แถวที่หมวกนะรู้จักลมหายใจเข้ารู้จักลมหายใจออกนะเมื่อจิตออกไปคิดเรื่องนี้หรือจำขึ้นมานะก็จะต้องให้สลับกับพุทโธก็ให้สลับกับ ลมหายใจเข้าลมหายใจออกนี่ทำให้ใจสงบเมื่อใจมันสงบเมื่อไม่มีความคิดขึ้นมาเมื่อไม่มีความจำขึ้นมานะมันเงียบดีนะมีสุขนะและพอใจทุกสิ่งทุกอย่างแต่ของเราก็ทำขาดความคิดก็ไม่ได้เมื่อมีความคิดความห่วงขึ้นมาเมื่อมีความคิดนะอนาคตขึ้นมาเมื่อมีความคิดนะความกลัวขึ้นมานะและของเราติดทำไมติดความคิดทำไมสลับกับพุทโธสลับกับพุทโธนะตั้งแต่เช้านะตั้งแต่ตื่นขึ้นมานะถึงนอนหลับนะนี่ที่นี่ก็มีโอกาสนะที่วัดก็มีโอกาสให้ทำเต็มที่นะไม่ต้องทำอาหารกันกินนะของเรามา กินอาหารที่พระตัวรับที่บิณฑบาตนะพอแล้วนะเวลาเสร็จแล้วก็ไปที่กุฏิแล้วภาวนาพุทโธก็ภาวนาลมหายใจเข้าลมหายใจออกนะจึงใจมันไม่อยากคิดหรอกเมื่ออยู่ในสมาธิไม่อยากคิดเลยออกจากสมาธิมันจะกวนอีกแล้วกิเลสมันจะกวนอีกแล้วอยากทำนี่อยากทำโน่นนี่ก็ไม่พอใจโน่นก็ไม่พอใจเมื่อกลับมาสมาธิแล้วมันพอใจหมดนะไม่ต้องการอะไรอากาศมันร้อนก็ไม่เป็นไรอากาศก็หนาวก็ไม่เป็นไรนะ แล้วทำไมของเราไม่ได้พยายามของเราทำไมยังติดกับความคิดนะติดกับความจำถามตัวเองนะทำไมยังไม่ได้นะทำไมยังความสงบยังไม่ได้นั่นมันอนาคตยังไม่มานะหรืออนาคตที่วาดภาพไว้ในใจของเรานั้นไม่เคยมานะดู ชีวิตตัวเองนะอนาคตที่วาดไปก็ไม่เคยมาแบบนี้นะและอดีตก็ผ่านไปแล้วแกไม่ตกนะทำไมอยู่ในอดีตนะทำไมอยู่ในอนาคตนะทำไมไม่อยู่ในปัจจุบันก็มีความรู้สึกนะ
มีเวทนาขึ้นมาหรือความคิดขึ้นมาหรือความจำขึ้นมานะสลับกับพุทโธสลับกับพุทโธจึงใจมันสงบนี่เรียกว่าสมาธิเมื่อเข้าสู่สมาธิได้แล้วเมื่อชนะเมื่อทุกวันก็ได้นะใช้พิจารณานะพิจารณาร่างกายนะพิจารณาร่างกายนะมันสำคัญมากนะช่วงแรกก็อันนี้จะช่วยอันนี้จะใช้อันนี้จะอนัตตทุกขังอันนี้จะเกิดและดับเกิดและดับเกิดและดับนะอนัตตานี่ไม่ใช่เรานี่ไม่ใช่ของเราทุกสิ่งทุกอย่างที่มองเห็นอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างที่รู้ตัวนะไม่ใช่เราความรู้นั่นเป็นเราเมื่อพูดอย่างนั้นเมื่อพูดได้นะความรู้นะความรู้ล้วนๆนะเป็น ธรรมชาติของจิตใจนะรู้ความคิดขึ้นมารู้เวทนาขึ้นมาต้องใช้อนัตตาบางที่ก็ใช้อนัตตาเมื่อเห็นความโกรธไม่ได้บอกตัวเองผมโกรธนะไม่ใช่นะบอกตัวเองนะมีความโกรธขึ้นมาหรือมีทุกขเวทนาขึ้นมาแล้วพิจารณาทุกขเวทนาก็พิจารณาความโกรธเพราะว่าความโกรธก็เป็นอารมณ์เฉยๆนะ ไม่ใช่เรานะใครก็รู้เป็นอารมณ์นะจิตที่รู้จักจิตใจที่รู้จักนั้นเป็นอารมณ์นะแต่อารมณ์ไม่ใช่เราเป็นไปได้ยังไงนะและใครเป็นความรู้นะนี่ความรู้ก็เป็นจิตใจนะจิตใจที่รู้ล้วนๆนะ ต้องช่วยนะช่วยอนัตตานะบางทีเมื่อติดมากนะเมื่อติดกับเวทนาก็ติดกับความรู้สึกนะต้องใช้อนัตตานะนี่ไม่ใช่เราก็ต้องมองดูเวลาเกิดก็ตัดเวลาเกิดก็ตัดนะไม่ต้องติดนะและร่างกายนะร่างกายไม่ใช่เราของเราเกิดมาในร่างกายตายในร่างกายของเราคิดว่าร่างกายเป็นเราไม่ใช่ร่างกายไม่ใช่เราเหมือนเกิดในรถยนต์นะและตายในรถยนต์ของเราเชื่อนะมันของเราเป็นรถยนต์นะแต่พระพุทธเจ้าก็พูดว่าออกจากรถยนต์หน่อยแล้วดูรถยนต์และจิตใจก็ไม่ใช่อันเดียวกันนะออกจากร่างกายนี้ก็รู้นะร่างกายนี้ไม่ใช่อันเดียวกันกับจิตใจนะคนขับกับร่างกายก็ไม่อันเดียวกันนั่นพิจารณาร่างกายนะ พิจารณาร่างกายแรกนะมันให้ไม่ใช่เขานะเป็น อันที่สองอสุภะอสุภังทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้าในร่างกายนี้อร่อยดีสวยงามทุกสิ่งทุกอย่างที่ออกจากร่างกายนี้ก็น่าเกลียดนะทำไมเป็นอย่างนั้นคิดให้ดีทำไมเป็นอย่างนั้นนะเมื่อดูในกระจกผมนะโอ้สวยงามนะซักผมนะสวยงามนะแต่เวลาเห็นนะผมลองชักร่างกายนี้แล้วนั่นมันน่าเกลียดนะเหมือนเล็บเหมือนฟันนะมันออกจากร่างกายนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ออกจากร่างกายนี้มันน่าเกลียดทำไมเป็นอย่างนั้นนะ ต้องพิจารณาอย่างนี้เบอร์ดูร่างกายนะก็คิดเรื่องผมเรื่องขนเรื่องเล็บเรื่องฟันเรื่องผิวหนังเนี่ยผิวหนังเวลาออกนะบางทีก็ออกนะมันดูนะดูนั่นมันเมื่ออยู่กับร่างกายนี้นะมันสวยงามนะเมื่อออกมันน่าเกลียดนะมันตัดเล็บนะน่าเกลียดนะแต่ก่อนก็ชอบนะผมก็ชอบนะแต่เมื่อผมลงมาจากหัวนะมันไม่ชอบนะถามตัวเองทำไมเป็นอย่างนั้นอันที่สองเราเข้าสู่ภายในร่างกายนะดูเวลาเปิดร่างกายก็มันสกปรกเลอะเทอะหมดนะและของเราชอบมันของเราติดมันนะพิจารณาให้ดีนะพิจารณาร่างกายนะ เมื่อคิดนะ
นะเมื่อคิดเรื่องพิจารณาร่างกายนะมันมีจบ3อย่างนะช่วงแรกก็เป็นโสดาปันช่วงที่2ก็เป็นสักขทาคามีและช่วงที่หลังเมื่อจบพิจารณาร่างกายเสร็จแล้วก็เป็นอนาคาไม่ได้กลับมาแล้วพิจารณาร่างกายนี้อันเดียวสำคัญที่สุดนะขาดนะขาดจำโยยานนะขาดเนี่ยขาดก็เป็นโสดาปันเป็นสักขทาคาเป็นอนาคานะและที่เหลือนะก็เนี่ยมันง่าย พิจารณาร่างกายนะมันยากมากนะบางทีก็เป็น7 ปีบางทีก็เป็น7 ชาตินะเพราะว่าของเราก็ติดนะเข้าใจปังไหมไอ้ตุ้ยเข้าใจปังไหมโอเคเดี๋ยวพูดภาษาอังกฤษหน่อยนะWe have to develop, First of all, we have to develop samadhi, In the samadhi, with the samadhi, we have to develop the sati, this awareness, The awareness of the breath going in or going out, the awareness of the Buddha, if it is fast or if it is slow, if it is deep or if it is shallow. The same for the breath, if it is going in or if it is going out, if it is deep or if it is shallow. The sati is important. It is the flashlight that we need to use, when we're going to do investigation. If you just have concentration, without the sati, without the knowingness about the object we concentrate on, then we have not yet developed the tools, for doing investigation of the body, or investigation of feeling. We need to look at the feeling. For instance, if a feeling of pain comes, and we need to look at it. We need to be able to concentrate it, but also need to be able to know how it is changing from moment to moment. And asking the right question, where is it? What is it? Is it changing? Is it within the skin? Is it within the bones? Is it within the flesh? Or where is it? And if we are good at investigation of dukkha vedana, then the moment we come very close to the truth, it jumps from one point to the next, and then we do the same thing. Until it shows us where it comes from. So we have to follow it up, and that might take hours. And we might not, or most probably are not able to do it the first time. We might need to do it 10 times. We might need to do it 100 times or 1,000 times or 10,000 times. Until we clearly understand what is dukkha vedana, what is painful feeling. Once we can, and painful feelings is a sharpening stone, and it is very easy because we can get it very easily. We just need to sit long enough, and then dukkha vedana comes, Just sit 2 or 3 or 4 hours, and dukkha vedana comes, and then you have a very stable object. But if you're not able to concentrate on your Buddha or on the breath, it will be very difficult, Because you will not see, if you have not developed the sati, you will not see, the irritation that comes up when there is dukkha vedana. Actually, you have to accept it, you have to breathe it wholeheartedly in, just like the in-breath wholeheartedly in, the out-breath wholeheartedly out, So do we have to do it with the dukkha vedana, so with the painful feeling. Accept it completely, fully hearted, and then ask what it is. Where is it? Is it strong? Is it not so strong? Is it changing? And where does it actually sit? And then the first thing, if you are patient enough and endurant enough, then it will change from one place to the next place. And the place where you think you can't stand it anymore is suddenly without pain. How can that be? How can that be? In the physical sense. Think about it. Or the same thing, you get up, you're frustrated with the pain and you get up and there's no more pain. So what is actually pain? Where is it actually coming from? And that is something that we have to investigate.
And painful feelings is the only thing that we are allowed to investigate when we do samadhis, concentration or samatha, concentration of calm. Yeah? That's the only thing that we are allowed to investigate. Everything else, we should not. Yeah? Otherwise, everything becomes mixed bag. Yeah? And the mixed bag, we don't know what is what. Yeah? It is very important for our investigation to know what is what. Yeah? If we investigate the body, then we investigate the body. If we take a part of the body, then we investigate this part of the body and don't switch from another part of the body. Yeah? So if we investigate the hair for an hour, then we stay with the hair. Yeah? And every aspect of the hair. If we investigate teeth, then we stay with the teeth, every aspect of the teeth. If we stay with the If we stay with an inner organ, then we stay with this inner organ, be it the liver, be it the stomach, or be it the intestines, the small intestine, the big intestines, or be it the skin. Yeah? We have to stay with it, and before we sit in meditation, we decide, do we want to do samatha, and then we do samatha. Yeah? If we want to do investigation, then we do investigation. We don't mix it up, otherwise it becomes like a mixed bag and we don't get any results from it. Yeah? Remember this very well. Yeah? It's a very often a mistake people do it. Yeah? Oh yeah, now, we're just in samadhi, and the mind becomes very calm, and then suddenly on a super picture, it turns up, and then we start to investigate. Yeah? And the next thing is, in our investigation, we are very calm, investigating, for instance, the skin, and looking at it, and suddenly we get calm through it, and then we stay with the calm. That's not the way of practice. Yeah? When we do investigation, we do investigation. When we do the samatha, we do samatha. Yeah? And for samatha, the only exception is, when there is painful feelings, when we are actually not able to concentrate on the Buddha or on the breath anymore, when the pain is really that nauseating. Yeah? And then we go and investigate pain. And if we can really investigate pain, if we come to see where the pain actually comes from, then that means this is the end of the pain investigation. Yeah? But most of the time, when we really want to finish the pain investigation, we have to go through 3 stages of death. Yeah? The first is the death of, there is no more air coming. Yeah? Our breath stops. The death of the breath. Yeah? Then the next death is the death of fire. Yeah? And then the third and last death is the death of where everything breaks apart. Yeah? Where all the elements of the body break apart because they don't have any hold anymore. And that is what normally happens, for each person who dies. But most of the people are not interested in looking at the death. Yeah? And that's why they don't know it. Yeah? But the first thing is, that stops is the breath. Yeah? So, you choke to death. Yeah? And you have to be willing to die. Yeah? You're not really dying in body, it's just your imagination that dies. Yeah? But people, really feel, it is really a feeling of death. Yeah? And then once you accept that death, it's fine. And then for 2 or 3 hours, there's nothing anymore. Completely calm. You're completely in samadhi. Yeah? Until the next wave of pain starts. And then you feel like whole body is on fire. Yeah? And then you investigate this fire. And you look at this fire, and you seem, to burn to death, yeah? And that's accepted, okay, whatever happens, let it happen, because the one who knows all these things or who observes these things does not die. Yeah? That is one thing that we really have to realize. The one thing that observes all these things does not die. Whatever happens, whatever is born, can die. Yeah? But the chitta has never been born and will never die. Yeah? The essence of the chitta, yeah? So, accept it, yeah? It is very difficult, it's not easy, yeah? And then the third, then after we accepted the death of fire, then comes the death, yeah? 3 hours, there's very quiet, very calm, and we are very concentrated until the third wave of pain starts, yeah? And that is really a strange, very strange pain when you see your whole body is ripped apart. Yeah,
I mean, it's just like, it's not even like 4 horses are ripping you apart. That is even, it's not the same. Yeah? But you feel like all the elements are ripped apart, and every element returns to the element it comes from. Yeah? The water element, the fire element, the air element, and the earth element. Yeah? They are ripped apart, and go back to where they come from. Yeah? And when the next body forms, they are put together. Yeah? And at death, they are ripped apart, and then fall back, into its natural state. Yeah? So, and we see it, we see it in our daily life. Yeah, I mean the trees, lose their leaves, and then a few months later, they get the leaves again, and then they fall off again, and what do they turn into? Yeah, into earth, water, fire, air. Yeah, and then they are sucked up by the tree again, and they're producing the leaves again. Yeah, and so on, and so on, and so on. And so is it with our body. This is something that we really have to understand. Eh? And for this kind of pain investigation, it is very important, to see it, to see it happening. Yeah? And when you look at the 3 waves, the first wave is, the air stops, and the second wave, the fire element, takes over and burns up the body, and the third wave, is where everything is ripped apart. But for the beginning, it is important that we can stand a little bit of the pain, investigate a little bit of the pain, and get a feeling how to investigate. About the 3 stages that I'm talking about, they might not come for years, or they might not even come for decades, yeah? Huh? I mean, we start in the beginning in order to sharpen our knife of wisdom, yeah? And this knife of wisdom is then be able, once we sharpen it a little bit, once we understand, once we can accept pain, yeah, and when we can start to investigate pain, then we can also investigate all sorts of feelings, yeah. For instance, fear. What is fear? How does it feel like? Yeah, where is it coming from? Yeah? Just the same way as we do investigation of painful feelings, yeah. Where is fear coming from? Yeah? Also other things. Yeah? Where's worries are coming from? Huh? What is the difference between hate? Yeah? Huh? What does hate look like? What does greed look like? Yeah? Where's the difference between greed and hate? Where's the difference between painful feelings, and anger, for instance, or painful feelings and fear? Yeah? That's, I mean, we need to do it, I mean, knowing it is very easy, I mean, we can learn it, I mean, we learned everything, every one of us has been educated very well, so we know a lot of things, but this knowing is not the same as knowing through the heart, and this knowing through the heart comes only through experience, and this experience, that's what we have to look forward to, that's what we have to achieve, This experience of painful feelings, this analyzing or investigating of fear. What is fear? How does it feel like? If people are afraid of ghosts, I mean, okay, let's see, how does it feel like being afraid? And if you investigate any feelings and you're still with your Buddha or with the breath, this feeling, just arises and instantly ceases. The moment, and then you see how it is triggered. It is triggered by some sort of memories. It is triggered by some sort of senses. Through the senses comes an association, and then this association leads to ghosts, and then fear comes up. Or it comes to tiger, or it comes to snake, or whatever it is. Or scorpion. I mean, whatever it is. And then fear comes up. And then the worries comes up. And if you are with the worries, they arise in the seas very quickly. If you are with the Buddha or if you are with the breath. But then you see how they come. What triggers them? And that is the first stage where we understand how we are woven. How a machine works.
How this engine, how this constant engine of thoughts and memories, bring, and sensation bring up all these things. Yeah? Memory, if you understand well, memory, also part of memory is this association. And these associations with the things that we see or the things that we hear, the things that we feel, produces this fear, these worries, and so on, and so on, and so on. Okay, that was just a short talk, yeah? บางว่าเข้าใจบ้าง ไม่เข้าใจ ก็ไม่เป็นไร นะเดี๋ยวถามจิ๋ว จิ๋วแปลก็ได้ ไม่พิจารณาทุกขเวทนาโอเคเดี๋ยวแมงเมาจะมา